ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดแต่ทำมานะครับผม2 โล 4วันนี้เราจะกินนี่ทำให้ผมกินป่ะอันนี้ทำให้กินแน่นอนครับผมวันนี้เราจะกินสเต็กชิ้นละ 2.4 กิโลถ้าเสิร์ฟแบบไม่หั่นได้ยังผมอยากเล่นจะให้คนถือโทมาฮอคกัดอย่างนี้เลยใช่ป่ะนะผมมันจะดีกว่ามันความเป็นเดอะบีทมากกว่าอ่ะฟันกูไม่ค่อยดี เอาเป็นว่ากูจะพยายามทำที่ดีที่สุดเพื่อคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการซอสเรื่องราวกินได้อีกครั้งกับผมไอแทนเรมทานนะครับแล้ววันนี้ Exclusive มากคือเราอยู่ในร้านที่เรียกได้ว่ายังไม่มีใครเคยมาถ่ายระหว่างวันที่เราถ่ายทำเนี่ยแทบจะยังไม่มีใครเคยมากินด้วยเพราะเขาเปิดแบบ internal ให้เฉพาะคนรู้จักมาลองเทสเมนูกันก่อนซึ่งวันนี้เราเป็นรายการแรกร้านนี้เป็นหนึ่งในร้านสเต็กซึ่งร้านสเต็กเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะแบบเฮ้ยมันก็มีอยู่ทั่วไปแต่ในฐานะนักกินนะเรามักจะตอบคำถามเสมอเวลาคนถามว่าไปกินสเต็กที่ไหนดีเราก็จะบอกว่านอกจากในโรงแรมที่มันมีร้านสเต็กดังๆอยู่ตามโรงแรมหรูๆร้านสเต็กที่อยู่ข้างนอกอะจำนวนมันมีไม่ได้มากที่เรียกได้ว่าไปเมื่อไหร่ก็อร่อยมันเหมือนจะมีเยอะนะร้านสเต็กเหมือนจะทำง่ายแต่ว่าคนที่ทำสเต็กเฉพาะอย่างเดียวจริงๆอะมันมีไม่มากเพราะถ้าเกิดคนไม่กินเนื้อซะ ส่วนมันคือร้านอะไรเดี๋ยวไปเจอหน้าเชฟนะรับรองร้องอ๋อตามไปทางนู้นสวัสดีครับสวัสดีครับเชฟออฟครับผมณัฐวุฒิธรรมพันธ์ตอนนี้ทำร้านชื่อร้าน The Beast แปลว่าอะไรพี่แปลว่า The Beast เหมือนกับอสุรกายครับผมขายเนื้อเป็นร้านสเต็กเฮาส์คนมาเพื่อกินเนื้อสเต็กเท่านั้นฮะมาสั่ง lobster ไม่มี สั่งอย่างอื่นไม่มีขายเนื้ออย่างวัวล้วนทำไมอยู่ดีเชฟออฟมาเปิดร้านสเต็กเริ่มต้นจากการที่เราชอบทานสเต็กผมเลยคิดว่ามันน่าจะต้องทำในสิ่งที่เราทำถนัดที่สุดผมโตมาแบบกินสเต็กชิ้นใหญ่กินสเต็กแบบสเต็กจริงๆไม่ใช่แค่พีซกับมีดจุดแตกต่างที่ผมอยากจะนำเสนอคือความเป็นเครื่องเทศของผมเรามีการใช้สไปซ์ของเราในสูตรของเราใช่ครับแต่เดี๋ยวก่อนย้อนกลับไปเมื่อกี้เชฟบอกเชฟผมเป็นคนกินสเต็กชิ้นใหญ่ขนาดไหนยกให้คุณผู้ชมดูหน่อยครับก็เล็กสุดก็น่าประมาณขนาดนี้นี่คือชิ้นเล็กที่สุดของร้านนี้เหรออ๋อไม่ครับผมนี่คือชิ้นที่มาตรฐานที่สุดของร้านนี้ก็จะเป็นความหนานี่คือ1เสิร์ฟนะครับ1เสิร์ฟครับผม 1.4 1.2 ถึง 1.5 กิโลกรัมขนาดของสเต็กที่นี่คือ 1.2 ถึง 1.5 กิโลกรัมฮะนึกภาพดูดิไปกินสเต็กแล้วเจอสเต็กบางๆอ่ะรู้สึกแอบโกรธไหมแบบเที่ยตัวกูขนาดนี้นึกว่ากินชาบูต้องจุ่มน้ำหรือเปล่าครับชอบขนาดไหนก็สามารถพูดได้ว่าผมกินเนื้อมาแล้วรอบโลกกล้าพูดได้เนื้อที่ใครว่าดีก็อยู่ที่ไหนก็อยากลองไปทานดูเก็บมาหมดแล้วเก็บมาแล้ว 80% เหลือ 20% กะว่าทำเงินก่อนเพราะแม่งหมดไง คือเชฟอ๊อฟอ่ะเขาเป็นเชฟไฟน์ไดนิ่งผ่านทุกอย่างมามากมายวันนี้เราต้องตามมาดูว่าเมื่อเชฟที่มีฝีมือนะขนาดระดับแข่งขันกระโดดลงไปเล่นเกมย่างเนื้อที่ใครๆก็คิดว่ามันดูธรรมดาเชฟว่าจะทำแล้วธรรมดาขนาดไหนเดี๋ยวตามไปดูสิ่งที่แม่งง่ายที่สุดคือสิ่งที่แม่งยากที่สุดถ้าเป็นเชฟแล้วถ้าเป็นเชฟที่มีชื่อเสียงแล้วเนี่ยอันนี้คือโจทย์ยากที่สุดเลยลองนึกภาพดิว่าถ้าพี่อ๊อฟอยู่หน้าทีวีนะเวลานี้แล้วถ้าเขาบอกให้พี่อ๊อฟทอดไข่ดาวออกมาให้เพอร์เฟกต์ที่สุดจะบอกให้ว่าทุกคนต่อให้ดังต่อให้เก่งแค่ไหนก็ลนแค่ตอกไข่ใส่กระทะยังไงไม่ให้ไข่แดงแตกอย่างแรกแล้วกระทะแม่งร้อนพอหรือกระทะแม่งเนี้ยพอที่ขนาดทอดแล้วแม่งไม่ติดกระทะหรือเปล่าโอ้นี่มันบ่งบอกความสามารถคุณเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างพี่อ๊อฟคิดว่าเนื้อเนี่ยไม่ใช่ง่ายที่สุดมันดูเหมือนง่ายที่สุดแต่ดีเทลการทำให้เนื้อสเต็กออกมาได้แบบสมควรที่ต้องออกมาเคยรู้ไหมว่าสเต็กไม่ต้องใช้ไฟเท่าไหร่เคยรู้ไหมว่าสเต็กไม่ต้องย่างกับอะไรได้บ้างการทำสเต็กออกมาให้เป็นอะไรที่ทานแล้วรู้สึกว่านี่แหละว่าแม่งคือสเต็กนี่แหละคือความอร่อยของสเต็กจริงๆเริ่มต้นเดินทางสายอาหารก็คือเริ่มต้นจากการชอบจะมองว่าการทำอาหารหรือว่าสายอาหารมันคือศิลปะมันไม่จำเป็นที่จะต้องแค่ชมแล้วถ้าทำงานศิลปะทั้งชมและชิมได้มันพิเศษสุดแล้วมันเหมือนกับว่ามัน4 มิติอะความคิดนี้เกิดขึ้นตอนอายุ22ครับผมตอนนั้นอยู่ที่อเมริกาครับผมเริ่มต้นเกิดขึ้นเพราะว่าคือในแคตตากรีที่ผมเขียนไว้ว่าผมอยากจะทำอะไรเรียนอะไรในอนาคตถึงจุดที่ต้องเลือกอะไรบ้างก็เลือกไปหลายอย่างแต่เป็นเชฟก็อยู่หนึ่งในนั้น
ร้านแรกที่เปิดชื่อร้านกาแฟเย็น KFE คาเฟ่เย็นความหมายในวันนั้นตั้งใจคิดขึ้นมาว่าเป็นคูลคาเฟ่ไม่มีกาแฟเย็นขายด้วยสั่งกูก็ไม่มีแต่เป็นคาเฟ่ที่แบบที่รอบร้านมีภาพเขียนเปลี่ยนอาร์ติสต์ไปเรื่อยๆตัวเองก็เป็นอาร์ติสต์ด้วยในร้านทุกๆควอเตอร์ของปีก็จะมีการเปลี่ยนแล้วก็ถ้ามีคนอยากซื้อก็ซื้อไปก็มีคนซื้อมีคนมาเข้ามาดูแล้วชอบก็ซื้อมีก็มีเยอะบวกกับการแต่งร้านสไตล์ที่ทำร้านและร้านอยู่ริมทะเลฟีดแบ็กดีมากๆเพราะว่าเจ้าของร้านอาหารไทยในซานดิเอโกก็พูดกันว่าร้านพี่ออฟเป็นร้านที่แอดวานซ์กว่าร้านอาหารไทยที่เจ้าของเป็นคนไทยทั่วๆไปเพราะเราสร้างความยูนิคใหม่ในการขายอาหารซานดิเอโกเป็นเมืองท่องเที่ยวต่อวันเนี่ยคนเดินลงทะเลเป็นหมื่นเป็นแสนอยู่บนถนนเมนหลักของการเที่ยวเลยของการไปทะเลเพราะว่าที่สุดของถนนเส้นนี้จะเป็นเพียร์ชื่อว่าคริสตัลเพียร์ก็เป็น destination ของคนที่ไปเที่ยวที่นั่นเพราะว่าเป็นเพียร์ที่ยื่นออกไปในน้ำแล้วก็มีโรงแรมอยู่นี่ชิ้นเขาหนาจากเอมมี่เดี๋ยวไม่ได้พี่เรื่อยๆเลยหักเลยนั่นแหละเฮียนี่แค่หนึ่งเสิร์ฟครับพี่เดี๋ยวนะชิ้นขนาดนี้เท้าความก่อนคือส่วนใหญ่อะพอมันใหญ่หนาปุ๊บคนก็จะใช้ทางลัดตัดขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นเอาไปซูวีก่อนเอาไปย่างเอาไปอบเชฟบอสทำยังไงเนี่ยใหญ่ขนาดนี้ย่างบนไฟ 100% ย่างบนไฟเรสย่างแต่พื้นฐานการกินโพเทอร์เฮาส์เนี่ยเขาไม่กินสุกอยู่แล้วครับผมโพเทอร์เฮาส์จะต้องมีการย่างออกมาให้ประมาณว่า rare to medium rare ข้างในใช่ไหมข้างในเป็น rare to medium rare ใช่แล้วให้ข้างนอกเนี่ยสุกข้างนอกสุกแน่นอนแล้วก็เวลาทานปุ๊บมันจะได้มีการราดพวก purified butter ร้อนๆหรือว่าบางศาสตร์บางเทคนิคของเชฟบางคนก็เอาขึ้นกระแตงแล้วเอาความร้อนของกระแตงข้างบนทำให้เซอร์เฟซมันอาจจะแอบสุกแต่ละชิ้นมันจะมีความนิ่มของมันอยู่แล้วชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ทำมานะครับผม2 โล 4เห็นกิโลแล้วใจสั่นราคาเป็นไงอย่างเงี้ยสมมติก็มันเอจใช่ไหมครับผม ครับมันเอจไว้เพราะฉะนั้นราคามันก็ไปตามเอจอยู่แล้วชิ้นนี้ตกขีดละ750ก็ประมาณ 15,000 แต่ 15,000เนี่ยคือ 2.4 กิโลมนุษย์เฉลี่ยแล้วจะกินสเต็กประมาณ300 กรัมใช่เพราะฉะนั้นชิ้นนี้กินได้8 คนก็ตกคนละ 2,000 ก็ไม่แย่ชิ้นนี้ไหวนี่มาตรฐานหน่อย320 กรัมแต่ชิ้นนี้จะแพงหน่อยชิ้นนี้เป็นแพลตินัมชิ้นนี้จะอยู่ที่แพลตินัมนี่คือพาร์ทไหนของมันทำไมถึงเรียกตัวนี้มันเป็นแต่ก่อนมันจะมีช้อยซิเล็กพรามนี่คือขยับขึ้นจากไอ้พรามขึ้นเป็นแพลตินัมใช่ที่เสิร์ฟส่วนไหนของวัวบ้างพาร์ทหลักก็จะมีพวกเซอร์รอยเทนเดอร์ลอยริบายตัวนี้เป็นเนื้อเจติน่าจะเล็กหน่อยหอมเหมือนข้าวโพดจริงไหมที่เขาบอกว่าอาร์เจนตินาเป็นประเทศแห่งการกินเนื้อทุ่งหญ้าอยู่กลางประเทศเลยอ่ะเขาก็เลี้ยงวัวเขามีซัพพลายให้วัวเขากินโดยที่ไม่ต้องซื้อฝั่งนี้คือฝั่งโพเทอร์เฮาส์ที่โบนอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ทีโบนก็จะไม่มีเทนเดอร์ตรงนี้เป็นเทนเดอร์ลอยโพเทอร์เฮาส์ฝั่งนี้เป็นเทนเดอร์ลอยฝั่งนี้เป็นสเตอรอยกฎกติกาเขาน่าจะอยู่ที่ประมาณ1 นิ้วถึง2 นิ้วถ้าฝั่งเทนเดอร์ลอยมีเนื้อติดอยู่แค่นี้ก็จะกลายเป็นทีโบนเพราะฉะนั้นชิ้นนี้จะตัดโพเทอร์เฮาส์ได้2 ชิ้นใหญ่ที่เหลือก็จะเป็นทีโบนตัวนี้เป็นตัวแพลตินัมทำไมต้องแพลตินัมพี่มันมีเกรดแล้วเนื้อมันไม่ใช่มีแค่ช้อยซิเล็กพรามเดี๋ยวนี้มีแพลตินัมคือไปกว่าพรามอีกใช่แพลตินัมแม่งโหดมากตัวนี้ก็นี่ดูมาร์เบิลของเขายังมีมาร์เบิลสวยงามอยู่แล้วก็มีความเอจจิ้งของเขายังมีความสีสวยอยู่อันนี้อยู่ที่28 วันแต่ตัวนี้เป็นการเอจด้วยสติ๊กกี้ไรซ์บ้านเราข้าวเหนียวแต่ทำมาเป็นสไตล์โกจิคล้ายๆญี่ปุ่นตอนนี้จะเป็นโพเทอร์เฮาส์นี่เอจอยู่ดูความนิ่มอันนี้นานหน่อยอันนี้เอจไปแล้ว65 วันตรงนี้คืออุณหภูมิเขาอยู่ที่1.5 ถึง 1.8 แล้วก็ความชื้นเขาอยู่ที่70 ถึง 80ตู้นี้มันจะมีตู้ที่มีแสง UV ที่ฆ่าพวกแบคทีเรียในตู้เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่วิ่งอยู่ในนี้ก็จะไม่เกิดโมไม่เกิดพวกเชื้อราและที่มันแห้งเนี่ยเราก็จะทริมออกหลังจากที่ตัดเสร็จเราทริมออกเราก็จะได้ความเป็นบีฟี่กลิ่นเนื้อความนิ่มของตัวเนื้อจะนิ่มขึ้นจะเทนเดอร์ขึ้นจะอร่อยขึ้นจะละมุนขึ้นมันได้แลกเปลี่ยนกับเวลาให้เราได้เอจไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันก็ต้องขึ้นตามเพราะว่าเรามีเวสเทจอยู่เราต้องมีการตัดของทิ้งออกไปที่ไม่สามารถเสิร์ฟได้อะไรครับผมแล้วนี่ก็คือเมนูแรกที่มาเสิร์ฟ
ที่เราตื่นเต้นมากอะจากการฟังเชฟเมื่อกี้ก็คือคัตที่เรียกว่าแพลตินัมคือปกติแล้วเวลาไปกินสเต็กอะเราก็จะเจอแบบ secondary cut prime cut นี่ตัวเองยังไปไม่เคยถึงแพลตินัมคัตข้างบนนี้เป็นอะไรครับเชฟ ข้างบนนั้นเป็นทาโร่กับหอมเจียว นี่ทาโร่เหรอ ฮะ ทาโร่ที่แปลว่าเผือกนะ ไม่ใช่ปลาสวรรค์ กำลังจะถาม จะเอาเข้าปากแล้วนะ คือกูตื่นเต้น มันมีกลิ่นของเนื้อวัวที่ เป็นเอกลักษณ์มาก ร้านที่ได้เปิดมันไม่ใช่แค่ร้านกาแฟเย็นร้านเดียว ผมไปเปิดที่นู่นอยู่หลายร้านอยู่เหมือนกัน มีตั้งแต่ร้านอาหารไทย อาหารอเมริกันสตรีทฟู้ดเบเกอรี่คาริเบียนมีหลายอย่างใช่เอาหมดเลย วันที่ไปทุกอย่างที่ทำคิดอยู่ตลอดเวลาว่าทุกอย่างที่ทำต้องสักเซสเพราะว่ามันคือเราไม่ได้หยุดคิดอะเราไม่ได้ว่าสักแต่ทำอะเราทำไปเพราะว่าเราได้คิดแล้วเราได้ไต่ตรองแล้ว เราได้วางแผนแล้วเราได้มองแล้วว่าสิ่งที่เราจะทำมันจะต้องมี way success มากกว่า way ที่ไม่ success แค่นั้นเอง แล้วจุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้พี่อ๊อฟกลับมาเมืองไทย จุดเปลี่ยนที่เรากลับมาเมืองไทยมันมีเรื่องสำคัญมากๆอยู่เรื่องหนึ่งตอนนั้นผมเสียพี่สาวเป็นพี่สาวคนเดียวที่โตมาด้วยกัน แล้วก็เป็นผู้หญิงในชีวิตเราที่รักมากที่สุดคนหนึ่งรองมาจากแม่เราพี่สาวผมเสียที่ซานฟรานเสร็จแล้วผมก็นึกภาพดิว่าถ้าคนในครอบครัวเราเสียอยู่ต่างประเทศเราไม่มีจนมานั่งสวด5 วัน 7 วันเข้าขึ้นเมนเผาไม่มีมันคนละแบบกันหมดเลยวันนั้นก็เป็นวันแรกที่ผมเห็นพ่อแม่บอกว่าไม่กดเขาต้องให้แม่ไปกดปุ่มเผาแม่ผมก็บอกไม่กดเพราะว่ากดไม่ได้เผาลูกตัวเองไม่ได้เลยหลายๆอย่างผมเห็นภาพผมรู้สึกว่าแม่งจะเป็นช่วงเวลาเดียวเท่านั้นที่เราจะอยู่ด้วยกันเหรอนี่ช่วงเวลาที่กำลังจะเสียคนที่เรารักไปนั่นคือ50 วันสุดท้ายนะที่ครอบครัวผมได้อยู่ด้วยกันจริงๆขับรถออกไปข้างนอกไปหาอาหารกินไปซื้อของที่ตลาดกลับมาทำอาหารนั่งดูทีวีนั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันชีวิตผมก็เกือบในวันนั้นก็30 กว่าจะ40แล้วเพิ่งจะมีอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยทั้งชีวิตแม่งไม่ได้มีอย่างนี้ตลอดทั้งชีวิตเลยนะแล้วครอบครัวเราเป็นอย่างนี้นะแล้วก่อนที่เขาจะเสียก็คุยกันออฟจะเอายังไงจะกลับไปอยู่ฟิลิปปินส์เหมือนเดิมเปล่าหรือว่าจะทำบิสเนสต่อที่อเมริกาผมเลยบอกว่าผมเป็นอเมริกันซิติเซนผมจะกลับมาอยู่ประเทศนี้เมื่อไหร่ก็ได้ผมคิดว่าเฮ้ยแม่ก็อายุมากพ่อก็อายุมากแล้วเรากลับไปอยู่เมืองไทยดีกว่าพี่สาวก็บอกกลับไปอยู่กับพ่อแม่ใหม่ที่เมืองไทยผมเลยตัดสินใจว่าไม่ต้องเป็นห่วงอยู่หลับให้สบายแล้วเดี๋ยวตรงนั้นขอเป็นหน้าที่ผมเองพอจัดงานเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผมก็เลยบอกพ่อแม่ว่าเดี๋ยวขอไปเคลียร์งานที่ฟิลิปปินส์ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่เมืองไทยด้วยกันก็นั่นคือจุดเปลี่ยนของชีวิตเหมือนกันครับผมโอ้ยมาอีกแล้วบอกแล้วมันเล็กสุดแป๊บนึงนะครับตัวนี้จะเป็นตัวนิวซีแลนด์เทอร์มอคเชฟเลือกให้ผมสักชิ้นดีกว่าไหนเชฟมายืนตรงนี้ละไหนคุณบอกคุณจะถือกระดูกกัดเลยไงจานกูยังถือไม่ได้เลยมันร้อนนี่เลยยังไม่ถึงชิ้นใหญ่สุดดูดิโอ้กลิ่นดีมากเลยเนาะมันเริ่มต้นจากว่าเรากำลังจะขายเนื้อสเต็กที่มีคุณภาพเรากำลังจะเอทสเต็กให้มันมีรสชาติเนื้อที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเขาทำกันเยอะแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องการที่จะทำแตกต่างจากคนอื่นหรอกแต่ผมแค่ต้องการที่จะเพิ่มความอร่อยในบางอย่างให้คนอื่นได้รับรู้บ้างก็เลยเริ่มต้นมาจากลองเอาเทคนิคดรายรับมายุ่งกับการย่างสเต็กได้ไหมรับคือการเอาเครื่องเทศไปห่อไปคลุมปกคลุมเนื้อก่อนที่จะย่างมันก็จะเกิดครัสแบบข้างนอกคราวนี้คำถามที่จะเกิดขึ้นคือครัสที่จะเกิดขึ้นบนสเต็กของที่นี่มันมาจากสไปซ์ของคนไทยใช่ซึ่งเรายังไม่เคยมีในเมืองไทยมาก่อนถูกไหมไม่มีผมมั่นใจว่ายังไม่มีเพราะว่าที่ผมสั่งมาทุกอย่างก็คือใช้สไปซ์ไทยหมดเลยหลักๆก็จะต้องมีพวกผงหอมผงมัสตาร์ดผงกระเทียมอันนี้เป็นการพูพริกไทยดำพวกนี้เข้าไปเกี่ยวข้องเพื่อที่ให้เนื้อมันมีรสชาติออกมาได้โดยตรงที่อร่อยขึ้นตัวยี่หร่าเราคิดมาตลอดเวลาว่าเม็ดยี่หร่าเราใช้แต่บ้านเราใช้ทั้งโลกบ้านเรามีเครื่องเทศเยอะมากมันง่ายกับการที่เอาเครื่องเทศบ้านเรามาประยุกต์ให้ได้รสชาติคล้ายๆบ้านเขาก็เลยสร้างมันขึ้นมาแล้วก็ลองเทสลองชิมลองเอาตัวนี้กับตัวนี้มาลองดูว่าถ้ามันตัวนี้กับตัวนี้มาเจอกันแล้วเจอเนื้อเนี่ยมันจะทำให้เนื้อหายไปหรือทำให้เนื้อเพิ่มขึ้นมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่เราสร้างมันขึ้นมาตัวนี้น่าจะเป็นตัวพิเศษสุดของร้านก็เลยใช้ชื่อว่า Special House Rub คือทุกอันมันจะมีขอบที่ให้รสแตกต่างกันแต่ไม่เสียรสชาติเนื้อไหมกลิ่นเนื้อยังอยู่ครบหมด
อร่อยอะหอมมากเลย แล้วลูกค้ามานี่เขาเลือกได้ไหมเขาอยากได้รับแบบไหน เลือกได้ไม่มีรับก็ได้ซ รั อบ สแอน แบบ ด์ ไหน เพปเปอร์อย่างเดียวก็ได้ อ๋อ ซอสแอนด์เพปเปอร์อย่างเดียวก็ได้หรือว่าจะอยากเลือกรับเป็นแบบไลท์มีเดียมรับโอ้โหตัวนั้นไฮไลท์ของที่ร้านเลยครับผมตัวนั้นจะเป็น Porterhouse ฝั่งหนึ่งเป็นเทนเดอร์ลอยฝั่งหนึ่งเป็นสติปรอย ขอสติปลอยก่อนสักชิ้นนะครับเชฟ ฮะ อันไหนดี อันนี้ไหมอันนี้ข้างในไหม ได้ครับผม ใกล้กระดูกนี่ โอ้โหดูสี ดูดิวะ ย่างไข่ ความว่า The Beast คือตัวพี่ออฟน้องดูถุนพี่ออฟดิพี่ออฟสูง 186 น้ำหนัก 130 กิโลขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างแม่งเกี่ยงอ่ะเฮ้ยมึงไปไม่ให้คิวกู ตัวใหญ่ดูดันหน้าตาน่ากลัวพี่ออฟมั่นใจว่าคนหลายๆคนรอบตัวพี่ออฟกลัวพี่ออฟแต่พี่ออฟก็ไม่ได้สร้างความน่ากลัวให้เขาเห็นว่าพี่ออฟกลัวพี่ออฟน่ากลัวขนาดนั้นเพราะฉะนั้นพี่ออฟก็เลยมันเป็นความคอนทราสต์ระหว่างสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่คนมองดูโลโก้ของผมโลโก้ของผมจริงๆแล้วเป็นคำตอบนี้เลยโลโก้เนี้ยถ้าวางกลับหัวเมื่อไหร่ปุ๊บจะเป็นรูปผู้หญิงที่สวยงามมากๆคนหนึ่งถ้าวางตั้งหัวปกติก็จะเป็นรูป The Beast ที่เป็นเขาเป็นหน้าปีศาจในความกลับหัวปุ๊บเนี่ยมันคือความสวยงาม ความละเอียดอ่อน ความบรรจงสร้าง ความประณีตนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะส่งให้คนได้รับรู้ว่า The Beast เนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ภาพลักษณ์ภายนอก ของเชฟคนเนี้ยเชฟออฟณัฐวุฒิธรรมพันธ์ผมได้ลงรายละเอียดทุกจุดในอาหารทุกจานที่ผมทำ อันนี้แม่งดีมากเลย ครัสที่อยู่บนอันเนี้ยเขาเรียกอะไรครับ House Special Rock กูชอบอันนี้สุดเลย มีความสไปซ์นิด กลิ่นมันจัด รสมันชัด แต่มันก็ไม่กลบกลิ่นเนื้อของทั้งสองฝั่งโอ้ชิ้นนี้อร่อยสุดเลยอ่ะ ส่วนตัวนะ นี่แม่งคือ สุดยอดสเต็ก เล่ลืมนะ มาร้านนี้ชื่อ The Beast ใช่ไหม ถ้าใครชอบเนื้อกูแนะนำว่าต้องมา ส่วนถ้าใครไม่กินเนื้อ ร้านนี้ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่เนื้อเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่กินเนื้อ กินซะ ไปหัดกิน แล้วก็เหมือนเดิมคุณผู้ชม ฝาก subscribe รายการซอสเรื่องราวกินได้นะครับ ใน YouTube กดไลค์แฟนเพจแบรนด์ติ้งกดไลค์แฟนเพจ i tan ทำให้เซนทาน follow Instagram i tan นะครับ แล้วก็ไปกด subscribe ทิ้งไว้ YouTube i tan สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ใครอยากกินนะ เดี๋ยวขอตามมาด้วย เดี๋ยวช่วยออก 2,000 แล้วสั่งอันนี้กินกัน หาเพื่อน แล้วพวกมึงออกกัน 22,000หัวที่อร่อยสัตว์กูไม่ได้พูดเล่น กูจริงจังเลยเนี่ย